ประเทศจีนและประเทศมาเลเซียได้ตกลงตั้งกลไกแก้ไขข้อพิพาททางทะเลจีนใต้รัฐบาลจีนและมาเลเซียเห็นพ้องต้องการจัดตั้งกลไกเสวนาร่วมกันเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ขณะที่ประธานาธิบดีโรดิโกดูเตเตได้อ้างว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เสนอแบ่งเค้กโครงการสำรวจแหล่งพลังงานร่วมกันในเขตพิพาทหากยอมเพิกเฉยต่อคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่ปฏิเสธการอ้างสิทธิในทะเลจีนใต้รายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์เมื่อวันที่12กันยายน2562กล่าวว่าไซฟุดดินอับดุลลารัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียได้พบกับหวังอี้รัฐมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนที่กรุงปักกิ่งในวันเดียวกันนี้ระหว่างการแถลงข่าวร่วมหวังเปิดเผยว่าความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ได้ลดลงแล้วในปีนี้และจีนประเทศชายฝั่งทางทะเลจีนใต้ต่างทุ่มเทกับการจัดการปัญหาในทะเลจีนใต้อย่างเหมาะสมและร่วมกันรักษาสันติภาพและเสถียรภาพเหล่านั้นด้วยทนายหวังอี้ก็กล่าวอีกว่าเพื่อบรรลุจุดหมายดังกล่าวจีนและมาเลเซียเห็นพ้องต้องการว่าจะจัดตั้งกลไกการปรึกษาหารือทวิภาคีเพื่อคลี่คลายประเด็นปัญหาทางทะเลเพื่อเป็นแพลตฟอร์มใหม่สำหรับการสารเสวนาและความร่วมมือระหว่างสองฝ่ายด้านอับดุลลาได้กล่าวว่ากลไกนี้จะอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายเจ้าหน้าที่จะหารือรายละเอียดกันต่อไปที่ผ่านมากองทัพเรือจีนก็ส่งเรือมาป้วนเปี้ยนภายในน่านน้ำที่เป็นข้อพิพาทหลายครั้งซึ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับประเทศริมชายฝั่งที่อ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนในทะเลจีนใต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนามประเทศฟิลิปปินส์มาเลเซียบรูไนและไต้หวันสำนักข่าวรอยเตอร์ได้กล่าวว่ามาเลเซียเคยวิจารณ์การดำเนินการของจีนในทะเลจีนใต้แต่ช่วงไม่นานมานี้เสียงวิจารณ์ของมาเลเซียก็อ่อนลงโดยเฉพาะเมื่อจีนได้ทุ่มเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ในโครงการพัฒนาที่สร้างพื้นฐานตามความเริ่ม1แถบ1เส้นทางในเดือนที่แล้วโมฮัมหมัดชาบูรัฐมนตรีกลาโหมของมาเลเซียได้เคยกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่ามาเลเซียคอยติดตามเรือของกองทัพเรือและหน่วยป้องกันชายฝั่งของจีนที่เข้าน่านน้ำอาณาเขตของมาเลเซียแต่จีนเคารพสิทธิมาเลเซียและไม่ได้ทำสิ่งใดที่สร้างปัญหาจนถึงขณะนี้ขณะเดียวกันจีนยังเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศที่แบกหนี้ก้อนโตอย่างมาเลเซียและ2ประเทศยังมีความใกล้ชิดกันทางวัฒนธรรมด้วยเมื่อเดือนกรกฎาคมจีนและมาเลเซียได้ตกลงรื้อฟื้นโครงการสร้างทางรถไฟทางภาคเหนือของมาเลเซียที่ถูกระงับไปนานแล้ว1ปีหลังจากที่รัฐบาลทั้งสองเห็นชอบการลดต้นทุนโครงการเกือบ1ใน3เหลือประมาณ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกด้านหนึ่งรอยเตอร์สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานข้อมูลจากสำนักงานประธานาธิบดีดิโรดิโกดูเตเต้ของฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ผ่านมาในวันพุธว่าดูเตเต้จะได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมระหว่างเขากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนระหว่างการเยือนปักกิ่งเมื่อเดือนที่แล้วว่าประธานาธิบดีสีได้แจ้งระหว่างการประชุมแล้วว่าหากฟิลิปปินส์ได้เพิกเฉยต่อคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศเมื่อปี 2559จีนก็จะยอมให้ฟิลิปปินส์ได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่จากโครงการพัฒนาแหล่งทรัพยากรใต้ทะเลที่มีชื่อว่า Reed Bank ซึ่งตั้งอยู่ภายใต้เขตเศรษฐกิจจำเพาะ EEC ของฟิลิปปินส์ดูเตเตได้อ้างคำพูดของสีจิ้นผิงว่าขอให้ฟิลิปปินส์ได้ปล่อยวางการอ้างสิทธิ์แล้วอนุญาตให้บริษัทของจีนเข้าไปสำรวจแหล่งนั้นและหากสำรวจพบสิ่งใดบริษัทจีนรับปากว่าจะมอบส่วนแบ่งให้ฟิลิปปินส์ 60% ส่วนพวกเขาจะขอไว้เพียง 40% เท่านั้นหัวขุนอิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวตอบคำถามเมื่อวันพุธโดยปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับคำสนทนาระหว่างสีจิ้นผิงกับดูเตเตและได้บอกเพียงว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวย้ำความร่วมมือการจะก่อให้เกิดความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการสำรวจทรัพยากรทะเลใต้ในขณะที่ดูเตเตไม่ได้บอกว่าเขายอมรับข้อเสนอของสีจิ้นผิงหรือไม่และเขากล่าวว่าบางส่วนของคำตัดสินของศาลที่เกี่ยวกับ EEC เป็นประโยชน์ต่อฟิลิปปินส์นั้นรัฐบาลของเขาจะเมินเฉยเสียเพื่อให้เอื้อต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจจบข่าวนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับ